first before assisting others under your care. เสื้อชูชีพอยู่ใต้ที่นั่งของท่าน Your life vest is under your seat. วิธีการใช้ให้สูงเข้าคายศีรษะปรับสายรัดด้านข้างให้ตึง To use it, slip it over your head like this, clip on the waistband and pull it tight. ดึงแถบสีแดงที่ประตูทางออกเพื่อให้เสื้อชูชีพพองลง At the exit, before leaving the aircraft, pull the red tag to inflate your life vest. เป่าท่อนี้เพื่อเติมลม Your life vest has an oral tube for further inflation. ไฟดวงนี้จะสว่างโดยอัตโนมัติเมื่อท่านอยู่ในน้ำและเป่านกหวีดเพื่อขอความช่วยเหลือ The light comes on when in contact with water, and here is a whistle to attract attention. เครื่องบินลำนี้มีประตูทางออกฉุกเฉินและสไลด์นิรภัยทั้งสองด้าน Evacuation slides are located at all exits. Please note where the emergency exits on the aircraft are located. เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินกรุณาทิ้งสัมภาระต่างๆไว้บนเครื่อง During evacuation, leave your hand luggage. หากมีควันเกิดขึ้นให้หมอบตัวลงตามสัญญาณไฟที่พื้นไปยังทางออก If smoke is present, please keep low and follow the path lights to the nearest exit as indicated. ใบชี้แจงการใช้อุปกรณ์นิรภัยอยู่ในกระเป๋าเก้าอี้หน้าที่นั่งของท่านกรุณาศึกษาอย่างละเอียดครับ A copy of this safety information card is in your seat pocket. Please read it carefully. ขอเรียนให้ท่านทราบว่าทุกเที่ยวบินของสายการบินแอร์เอเชียเป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่ครับกรุณางดสูบบุหรี่ในห้องน้ำและห้องโดยสารตลอดการเดินทางขอบคุณครับ Smoking is prohibited on all AirAsia flights. Thank you. ท่านผู้มีเกียรติค่ะและหากเกิดการเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศท่านจะต้องถอดหน้ากากอนามัยก่อนที่จะสวมหน้ากากออกซิเจนค่ะครอบหน้ากากไว้บริเวณจมูกและปากสวมใส่รัดรอบศีรษะให้แน่นค่ะเมื่อดึงหน้ากากลงมาถุงออกซิเจนสามารถใช้งานได้ปกติแม้จะไม่พองลงเต็มที่ขอบคุณค่ะ Dear guests, in the event of depressurization, your surgical mask must be removed before wearing the oxygen mask. Place the mask over your nose and mouth with the headband securely placed around your head. Oxygen flow will start once the mask is pulled. Please note it is normal for the oxygen bag not fully inflate after activation. Thank you.
ว่าทุกเที่ยวบินของสายการบินแอร์เอเชียเป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่กรุณางดสูบบุหรี่รวมทั้งบุหรี่ไฟฟ้าภายในห้องโดยสารและในห้องน้ำตลอดการเดินทางครับขอบคุณครับ Ladies and gentlemen, the fasten seatbelt sign is now off. For your safety, we suggest that you fasten your seatbelt whenever you are seated.